สนับสนุนโดย Master Key Solex กุญแจไทยมาตรฐานโลกสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พามาอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่กับ Solex ครับ นี่ คุ้นชื่อแน่นอนเลยเป็น ค่ะ เรียกว่าเป็นบริษัทโรงงานผลิตกุญแจ ลูกบิดอะไรต่างๆ หลายอย่างมากตอนแรกก็เป็นกุญแจ แล้วก็หลังๆก็ลามไปที่แบบพวกลูกบิดฟิตติ้งนู่นนี่มากมาย มีครบ รางลิ้นชักก็ใช่ เอ้าจริงเหรอ มีหลายผลิตภัณฑ์มากเลย อ๋อ เดินเข้าไปในพวกห้างสรรพสินค้าที่ขายเครื่องใช้ในบ้านเนี่ยนะ คือเจอหมดเลย อ๋อ ทุกอย่างของโซเล็ก ตอนแรกน้องจะคุ้นแค่แบบกุญแจแม่กุญแจอะไรอย่างนี้อ๋อตอนนี้เขามีหมด เราไม่ในไทยแลนด์ครับเนี่ยเรามาบุกถึงโรงงานเลยมาดูว่าเขาผลิตกุญแจยังไง ใช่ มีเข้าไปดูในแลบด้วยเดี๋ยวพาเข้าไปดูหมดเลยว่า ขั้นตอนเป็นยังไงละเอียดอย่างไรมี ค่ะ ความละเอียดอ่อนแบบไหน มาตรฐานเป็นยังไง ถู ไป ก ดู ต้อง ดีกว่า ไปดูครับ ไป ไป เข้าทางไหนพี่หนุ่ม เข้าทางนี้สิว่าโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ประ ก็ ตู นึกว่าจะพาไปโรงงานสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่ พี่เอกวันนี้เดี๋ยวพามาถึงโซเล็กเลยพี่เอก ครับ จะพาไปดูอะไรบ้าง ก็พาไปดูกระบวนการผลิตกุญแจครับ ก็อยากจะแนะนำโรงงานเราว่าโซเล็กเราเนี่ยเป็นโรงงานกุญแจที่ผลิตในเมืองไทย แล้วก็เป็นโซเล็กเป็นกุญแจไทยมาตรฐานโลกครับ นี่ต้องคำนี้กุญแจไทยมาตรฐานโลก แสดงว่าส่งออก ก็มีส่งออกเยอะครับส่งออกประมาณ 80 ประเทศ เขาได้รางวัลส่งออกเว้ย จริงปะเนี่ยรางวัลอะไรคะ ก็ได้ Prime Minister Award ปี 2555 นะฮะก็เรียกว่าเป็นสินค้าส่งออกไปกว่า 80-90 ประเทศอ่ะเลยดีกว่า ใช่โดยประมาณ ใช่ เพราะว่าผมรู้ว่าปกติมาตรฐานที่จะส่งออกไปยุโรปเนี่ยมันยาก ใช่ คือมันไม่ใช่ว่าจะทุกโรงงานที่ผลิตในไทยมันจะส่งออกไปยุโรปได้ ใช่ มันมีมาตรฐานอยู่ ก็ช่วง 20 ปีก่อนที่มันก็มีปัญหาว่าไม่ส่งออกไปประเทศในยุโรป ค่ะ หรือว่าแม้แต่ในประเทศในแอฟริกาก็จะมีปัญหาว่า เฮ้ย ส่งไม่ได้ เพราะว่ามันต้องผ่านแลบ อ่า มาตรฐานตีตาว่ากุญแจดีนะ เราก็เลยจำเป็นต้องทำมาตรฐานของยุโรปก็เลยเริ่มทำครับ แล้วในประเทศไทยอ่ะในเอเชียเงี้ย ทำบกลูกบิด ครับ ทำบกกุญแจคล้อง ครับ แล้วก็พอผ่านมา 4-5 ปีก็เริ่มทำมาตรฐานของยุโรปก็เป็น ISO 17025 17025 ใช่ เป็นแลบก็ทั้งอาเซียนก็คงไม่มี แล้ววันนี้จะได้ดูไหม ได้ดูทุกอย่างแหละ อยากดูแล้ว เราไปดูอะไรกันก่อนดูแลบเลยไหมเนี่ย ได้เชิญ อ่ะ ไป เชิญ หา เชิญ นี่ British Standard Laboratory Center ว้าว แล้ว อยาก ก็เป็นแลบทดสอบกุญแจคล้องครับก็BSEN 12320 ก็ทดสอบกุญแจคล้องเชิญเข้ามา เอา ดู เล หน่อย ไม่พูดปั๊บทำเพลงไปดู เข้าไปเลยสิ อ้าวนี่ไงเอาสวัสดีค่ะพี่ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเทสกุญแจตามมาตรฐานยุโรปครับก็อย่างเช่น อย่างเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องเทสว่างวงแข็งแรงไหมแต่จริงๆมันมีมาตรฐานของมันอยู่ว่าตัวเลขเท่าไหร่ เพราะว่า ค่ะ เราบอกว่าของดีไม่ดีเนี่ย จริง ๆ มันต้องมีตัวเลขบอก ถ้าไม่มีแลบเนี่ยมันบอกไม่ได้อะไรคือดีอะไรคือไม่ดี ไม่มีอินดิเคเตอร์บอกไม่ได้ ถูก จริง อืม ก็เลยเป็นงานทางช่างกลพวกนี้วิศวกรรมพวกนี้มันมีตัวเลขบอกครับ ครับ อ่ะก็อยู่ไอตัว แน่ นี้ นอนมาก แล้วเมื่อกี้เห็นพี่กบจิ้มอยู่ พี่กบจิ้มอะไรอยู่ อันนี้อะไรจ๊ะ แรงบิด ว้า ก็ ว ลักษณะนี้ก็จะมีงาน ครับ เลื่อยก็ ครับ เลื่อยไปว่าเลื่อยกี่นาทีถึงจะขาดง่ายๆครับไอ้เครื่องนั้นกันตัดไอ้เครื่องนั้นกันงัดไอ้เครื่องนี้กันเลื่อยทุกอย่างก็มีตัวเลขของมันที่จะเป็นมาตรฐาน คือถ้าเลื่อยขนาดนี้ยังไม่ขาดกูตื่นแล้ว พอ ของบ้านหน้าตื่นทั้งซอยแล้วตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ครับ ที่เก็บวัตถุดิบครับ วัตถุดิบ ครับ ของเราก็ส่วนใหญ่ถ้าทำกุญแจเราก็จะใช้ทองเหลือง อ่า สแตนเลส วัสดุ ครับผม นั่นเอง ใช่ ทองเหลืองกับสเตนเลสใช่ไหมครับ ใช่ครับ อ่า เพราะทองเหลืองมันก็ทองอะนะเดี๋ยวนี้ อ่า แพงด้วยทองขึ้นเยอะนะ ใช่ใช่ ก็ทองเหลืองก็จะยิ่งใช้ยิ่งทนเขาว่า อ่ายิ่ ยิ่งถูยิ่งลื่นอะไรประมาณเนี้ย อ่า ครับก็ใช้นานได้ 20 ปี แล้วนี่ทองเหลือง ครับ แล้วสเตนเลสอยู่ตรงไหน สแตนเลสก็จะทั่วๆไปก็จะอยู่แถวๆนี้ อันนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นทองเหลืองชุบ อ๋อนี่ทองเหลืองชุบเหรอ ทองเหลืองชุบใช่ คืออะไร แปลว่า คะ ทองเหลืองเนี่ย ชุบอะไรอ่ะ แปลว่าทองเหลืองเนี่ยดูจากสีอย่างเดียวไม่ได้ ใช่ เพราะว่าทองเหลืองเอาไป มันมีสีเงินได้ด้วย เอาไปชุบให้เป็นสีเงินมันก็จะ สี มันก็จะทนขึ้น อ๋อเหรอ ใช่แต่ว่าถ้าใช้สแตนเลสก็ดีสแตนเลสมันก็ไม่ขึ้นสนิมเลย ช่วงแถวๆนี้ก็จะเป็น โอ้โห เก็บวัตถุดิบทั้งหมดครับ ครับ ก็โซนนี้จะเป็นโซนทำอะไหล่ อ๋อ แมชชีนทำอะไหล่ ค่ะ เครื่องขัดปั๊ม ครับ ต
ตรงนี้ก็จะทำพวงกุญแจครับ ครับ ครับก็ตัดเสร็จก็มาดัดเสร็จก็เข้ามาลักษณะงานก็เป็นอย่างนี้ยครับ อ๋อ นี่ไงงวง ตอนนี้มัน งวง นี่ โอเค ขออนุญาตนะ อ๋อ นี่มันต้องมีน้ำมันว้าว ว้าว เฮ้ย โอ้โห มันหูฟังอันใหญ่ อันนี้คืออะไรพี่ ก็ฟังตีตาครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูพวกตัวเสื้อกุญแจกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานก็จะเป็น นี่ เหลื กุ อง ญแจ ทั้งหมดใช่ ใช่ ใช่ เยอะมาก เยอะมาก ก็จะเป็นกุญแจ เออ ตรงนี้จะเป็นตัวทำตัวเสื้อ เท่าไหร่นะ ตัวเสื้อกุญแจ เหรอ เข้าไปให้เป็นก้อนตันๆอย่างนี้ ใช่ ออกมาปุ๊บครบทุกรูเลย เออ แน่เห็นไหม เมื่อก่อนใช้10 คนเดี๋ยวนี้ใช้คนเดียว เมื่อก่อนได้10 คน อ่า ใช่ คือช่างมาช่วยกันลุมทำเนี่ยนะ ใช่ใช่ โอ้ย นี่คนเดียว นี่ใช้คนเดียว อุ้ยเท่ อุ้ยเครื่องมันเท่มากเลยอ่ะ เท่อะ มันทีเดียวจบเลยนะตัวเนี้ย อ๋อ นี่ออกมาเป็นอย่างนี้เลย ฮะ เหรอ เนี่ยจากวัตถุดิบเนี่ยออกมาทีเดียวจบเป็นอย่างนี้ อ๋อ เลย เข้าไปเป็นเส้นออกมาเป็นอย่างนี้เลย ใช่ แล้ว คือตัวเนี้ยเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมาตรฐานญี่ปุ่นเลย ครับ อะไรที่มันละเอียดระดับนาฬิกา อ่า ได้เลยนะ สเกลละเอียดเออ ทีเดียวจบ ก็ห้องนี้ก็เย็นหน่อย เดี๋ยวลูกน้องร้อน เดี๋ยวเครื่องร้อนเปล่า ใช่ ใช่ เราด้วย เดี๋ยวคุณฮ่องเต้ร้อน เออ โอ้โห ก็เครื่องกึ่ง โอ้ อ๋อ นี่ไงพวกชิ้นเล็กๆ ดีเทลนี่ เกลียวต่างๆนี่ก็เป็นนี้เลย ก็อะไรตัวนี้ก็เทียบเท่ากับอะไรรถยนต์แล้วครับ เหรอคะ เออ กุญแจกับรถยนต์ก็ความละเอียดจะใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ใช่ มันต้องเป๊ะมาก ใช่ ๆ เออ อันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เรากำลังทำอยู่ ใช่ เออ ทุกอย่างก็จะมีดออิ่งมีมาตรฐานคว ครับ บ คุมมีจุดตรวจ ต้องแปะไว้ นี่ ทำกุญแจมันก็มีอะไรไม่มาก มันก็มีงานกึ่งงานตัดงานเจาะครับผม มากครับมากมากฮะ อ๋อถูกครับ ครับผมครับ ก็ถูกครับเครื่องนี้อยู่มาน่าจะ 20 ปีแล้ว เหรอ โอ้ มึงจะดูใหม่ ทำ มาก งานวันแร นะ กมันก็ยังอยู่ ใช่ใช่ นี่ พี่อยู่นี่มากี่ปีนะ ผมทำงาน 20 30ไหม ตอน21 ปี ก่อนคือเรื่องผูกพันเป็นครอบครัว แล้ว ครอบครัว พนักงานที่นี่ก็อายุงานเยอะประมาณนี้ไหม โอ้ย 30 ปีอัพ จริงปะเนี่ย โอ้เนี่ยอย่างคนเนี้ยพ่อแม่เขาก็ทำงานที่นี่ อันนี้รุ่นที่2กัน สวัส นะ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ๋อคือพ่อแม่ทำงานที่นี่เลย แล้วก็ทำนี่ต่อเลยโอ้ยเจ๋งว่ะ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นทำพวกดอกกุญแจครับ ดอกกุญแจ กัดดอกกุญแจ อ่า ก็ถามว่ากุญแจรหัสเยอะรหัสน้อยก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อ๋ออุ้ยไงนี่นี่ ใช่ อันนี้สีทอง มันก็จะดูซับซ้อนหน่อย ครับ กี่ดอกเนี่ย กัดได้2ร่อง เฮ้ยโอ้โหสองร่องเนี่ย นะมี2ร่องด้วย โอ้มันจะมีรหัสซับซ้อนกว่าแบบร่องเดียว ใช่ มันจะซับซ้อนกว่าทำได้เยอะกว่า ใช่ แล้วก็ดอกมันหาก๊อกยาก ฮะ ดอกมันหาก๊อกยาก บอกไม่ได้ ดอกมันหาหุ่นดอกไปเสียบไม่ได้ก็จะก๊อกยาก ถ้าเป็นแบบทั่วๆไปก็ขายมาตั้ง4-50 ปีแล้วมันก๊อกไม่ได้ก็แย่แล้ว จริง อันนี้มันใหม่หน่อย เออ มันต้องเหนือหน่อยขั้นกว่า เราก็ต้องไปให้ความปลอดภัยมันเดินหน้าไปเรื่อย ดี ๆเออ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงฉีดนะครับ ครับ อ๋อ ก็จะมีงานฉีดพลาสติก อ่า ทั่วไปก็มีอะไหล่ ครั อะไร บ ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไหล่ก็จะมีพลาสติกบ้าง อืม มีซิงค์บ้าง ซิงค์อลลอยบ้าง อ่า นะก็ลักษณะของเครื่องนี้ครับ อะไรหลาย ๆ อย่าง มือจับ ก็ใช้ตัวนี้ฉีดขึ้นมา ค่ะ อะไรที่หน้าตาเป็นรูปร่าง เป็นมือจับก็จะฉีดจากตรงนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูลายประกอบกันนะครับ ไป ครั ค่ะ บ ประกอบเนี่ยเหรอประกอบ ก็คือ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเอาไปประกอบร่างเหรอครับ ใช่ครับ เพ อ๋อ ราะว่าข้างล่างก็ทำอะไหล่ขึ้นมา เออ แล้วก็ เออ ข้างบนก็เอาชิ้นส่วนหลาย ๆ อย่างมา ประกอบร่าง ประกอบกัน อ่า เชิญครับเชิญ นี่ ว้าว นี่ประกอบลูกบิดนะ ประกอบลูกบิด ใช่ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นุช แรงดีมากเลยทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วจ๊ะ 9 ปี ฮะ โอ้
29 ปี เท่าอายุหนูเลยหมาย คน ถึ นี้ ง 29 คนนั้น 33 โอ้แต่หน้ายังเด็กอยู่เลยนะ เออลงมานั่งเคาะกุญแจเขาดิจะได้หน้าเด็ก เออ ตอนแรกเขาก็ยังสวยอยู่อะตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ เอ้าแปลก พกบวก ไป ไป ประโยคเมื่อกี้นะฟังดีนะ ตอนแรก ก็ยังสวยอยู่ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ นอกจากลูกบิดที่เป็นลูกบิดแบบลูกบิดอย่างนี้แล้ว มันก็มีคันโยกอย่างนี้ด้วยประตูแบบหลายแบบ นี่ก็จะลักษณะเป็นประตูก้านโยก ก้านโยก ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกัน ครับ ก็ใช้ได้นาน ไปต่อครับ นี่ไปอีกโซนแล้วนะ อันนี้โซนนี้เขาใส่รหัสก่อน ฮะอุ้ย ๆโอ้ยน่ารักกันจังเลย ก็ถามว่าตรงเนี้ยก็จะมี ไป งานรหัสอยู่ ใส่รหัสเหรอ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย ก็กุญแจไม่ซ้ำกันกัดข้างบนก็เอารหัสมามานั่งเรียงใช่ คือเขี้ยวกุญแจมันก็จะกัดเข้าไปแล้วก็ปลดล็อกถูกไหมฮะ ใช่ ก็ต้องเรียงรหัสให้ถูกตามลูกกุญแจ ถูกต้อง ไม่งั้นมันจะไขไม่ได้ไง มันซ้อนเป็นเลเยอร์ถูกไหม ถูกต้อง เออ ก็มาสเตอร์คีย์หรืออะไรก็ต้องมาเรียงรหัสในที่เนี่ยครับมาสเตอร์คีย์ก็จะมีรหัสแบบแปลกๆมีวิธีการเรียงของมัน แล้วอย่างไอ้ตัวกุญแจ2ร่องอ่ะ ครับ มันต้องเรียง ก็ เรียงที่นี่ไหม เรียงที่นี่แหละถ้าวันนั้นที่วันไหนมีงาน คือแล้วแต่ระบบงานว่าเราจะวันนี้เรียงอะไร ใช่ ถูกไหม ใช่ใช่ อ๋อก็จะยากซับซ้อนไปอีก ใช่ ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นแบบว่ามีหลายร่องมันก็ต้องเรียง มันก็จะเรียง แบบหนึ่ง หนึ่ง เออ ใช่ก็จะมีซับมีก็มีหลายรูปแบบอยู่ เพราะฉะนั้นที่คุณเห็นเป็นก้อนเล็ก ๆ ที่เอาไว้ล็อกบ้านคุณเนี่ยมันไม่ได้ประกอบแค่เหล็ก2ก้อน คิดอย่างนั้ มัน น เล มี ย ชิ้นส่วนข้างในมากมาย คือถ้าเทียบเป็นนาฬิกานี่ใช่เลยอะผมว่ามันมีความเป็นนาฬิกามาก ใช่ มันมีลาน มันมี ใช่ คลิกของมัน คุ้มค่าคุ้มราคา จริง แล้วอ่ะ จริง จะได้แบบรู้ว่ามันซับซ้อนนะ เป็นงานฝีมือนะ แล้วก็ใช้มนุษย์ทำด้วย ไม่ใช่ AI แทนเมดเหนื่อยเหรอ เออ ชั้น 3 แล้วนะ ตามตรงเลยกูไม่คิดว่าจะเข้ามาลึกขนาดนี้เหมือนกัน แต่นี่คือโซนที่เราอยากจะให้ดูจริงๆ อ่า เพราะเป็นโซนที่มีของเหนือธรรมชาติอยู่ครับ เชิญครับ ประตูเปิดเองได้ครับเชิญครับ นี่คืออะไร ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ค่ะ แลบที่ใช้เทสครับผมก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทสพวกบรรพับแล้วก็ลูกบิด อ๋อ เปิดได้สัก 200,000 ครั้งหรือยังไงอย่างเงี้ยครับ อันนี้เหรอ ผม คะ โดยประมาณครับผม โอ้โห ทางนี้ก็จะเป็นงานทดสอบพวกลูกบิดครับผม อ่า ใช่แลบทดสอบลูกบิดครับผม เอ้าพี่สวัสดีค่ะ วันนี้ครับ ทำมานานยังเอ่ยอยู่นี่ 2 2 ปี นาทีที่แล้ว โอเค โอเค ก็จะมีลูกบิดหลากหลาย ลูกบิดใหม่ๆ ก็ใช้ที่นี่เหมือนกัน ใช่ใช่ อ๋อ ก็จะมีการสุ่มมาเทสก็1ตู้ก้อนก็จะมีสุ่มมาเทส ฮะปกติแล้วก็เทสกันอยู่ที่กี่ครั้งฮะเวลาบิด ถ้าลูกบิดมอกตัวนี้จะเทสอยู่400,000 ครั้ง 400,000 ครั้งนะฮะ มาตรฐานมกมาตรฐานอุตสาหกรรมบ้านเรา ใช่ อืม ใช่ ก็คือบิดกันอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อ้าว ปิดเปิดเหมือนจริงเลย นี่ไงนี่ อุ๊ย เข้าบ้าน ออกบ้าน อ๋อ นี่เข้าบ้านนี่ออกบ้านนี่ ถ้าลองอยู่อย่างเงี้ย400,000 ครั้ง ใช่ 400,000ใช่ มกนะอันนี่มาตรฐานมก หมอกอ ใช่ จริงๆลูกบิดไม่พังหรอกแต่ปวดหัวเครื่องพังก่อน อย่าพูดอย่างนั้น ไม่ได้ซ่อมลูกบิดซ่อมเครื่อง เครื่อง บิดกันจนเครื่องพัง ใช่ไอ้นั้นก็จะประหลาดหน่อย ขอดูอะไรประหลาดหน่อยได้ไหม ไป อันนี้คือเรากำลังจะทลายประตูเมือง เหมือนกับว่าเรากำลังจะถีบ ถีบแล้วก็ดูดิว่ามันจะทนไหวไหมเหนื่อย ไป ไหมเนี่ย เฮ้ย ก็คือจินตนาการว่ากำลังถีบอยู่ คนตัวใหญ่ๆถีบหรือว่าเอาตัวชนก็ไม่หลุด เมื่อกี้เหล็กเคลื่อนไปอย่างเงี้ยเลย คือ นะ เครื่องอะเครื่องทั้งเครื่องเลย เออ แต่ประตูไม่เป็นไร ไม่ก็ นี่ โอเค นอกจากลูกบิดแล้วเนี่ย เราก็ยังมีอุปกรณ์อย่างอื่นครับเช่นฟิตติ้งครับผม ฟิตติ้ง ฟิตติ้งอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์หรือว่า อ่า ก็จะมีเทสต่างๆ นานาล็อกเลิกต่างๆ ใช่ อ่า ปิดเปิด ผู้ช่วยทำหมดเลยเหรอ ทำหมดเลยทำหมดเลยหมดเลยครับผม สอบแรงดึง ใช่ นี่สอบแรงดึง แล้วก็ นี่ หลังๆมาเนี่ยกุญแจมันใช้ 20 ปีแล้วมันไม่พังอ่ะ ใช่ มันก็เลยต้องหาอย่างอื่นมาขายบ้าง แหมชอบจริง นะก็จะเป็นบรรพับเปิดปิดกี่ทีก็บรรพับก็ มันพัดถ้วยมันพัดอะไรอย่างงี้ ใช่ อ่า ก
คือขายของที่แม่งทนนี่ก็เดือดร้อนหน่อยเนาะคือไม่ค่อยได้ต้องเปลี่ยนไงคือเขาได้ขายได้ทีเดียว20 ปีไม่เคยเจอเลย นั่นไง ต้องมาหาอย่างอื่นขายไปเรื่อย ก็ต้องขายอย่างอื่นไปเรื่อย อ่า ๆ ก็ต้องขายอย่างอื่นที่มันไปเรื่อยๆก็จะมีลักษณะของพวกเทสลิ้นนี่กุญแจลิ้นชักก็ขายใช่ ครับ กุญแจลิ้นชักก็ เขา มี ดูที่คุณจันทร์ชัก ใช่แต่พวกนี้ก็มีเหมือนกันนี่ก็เป็นรางลิ้นชักรางเลื่อนอะไรที่เรา เอารางเลื่อนมาทำเหรอ ทำ ประตูรางเลื่อนพวกรางนี้ ใช่ ทำหมดเลย น้ำหนักเท่าไหร่ก็ใส่ลงไป รางแขวนต่าง ถูกต้องก็จะค่อยๆพัฒนาเพื่อให้บริการลูกค้าให้หลากหลายขึ้น โอ้โหนี่ดิฉันชอบห้องนี้ เพราะมันเย็นใช่ไหม ไม่ได้เห็นของเยอะมาก อุ้ยโทษนะ ไม่ ผมเพิ่งรู้ว่านี่คือเราทำไปยันครีมปากจิ้งจก มีหมดเลย ครีมตัดคุณปัตกันโกงกันไกรไขควง อืม เยอะแยะหมดเลยอะพี่ ห้องนี้ก็ อืม เป็นใส่โปรดักต์ทุกอย่างที่โซเล็กผลิตก็โซเล็กขายอยู่ โชว์รูม โชว์รูม อืม ใช่ ก็มานี่ก็ได้รู้ครบเลยว่าโซลิดทำอะไรมั่ง ใช่ เนี่ยจนมาถึงออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ เนาะ ของใช้มาหลากหลายมากคือโซเล็กไม่ได้ทำแค่กุญแจนะ อืม โซเล็กทำหลากหลายเลย คือ ค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์เลยล่ะ ถูกต้อง นะก็ ถูต้อง ถ้าเลือกใช้ของไทย อืม แน่เป็นไม่ไทยแลนด์ อืม จริงๆ แล้วก็มาตรฐานโลกนะครับ เชื่อมั่นในคุณภาพได้เลย โซเล็กกุญแจไทยมาตรฐานโลก นี่สุด